สวัสดีครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาอัปเดตข่าวมือถือนะครับแต่จะมาพูดถึงชิปเซ็ตตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันที่ผ่านมานี่นะครับก็คือ Snapdragon 845 ชิปเซ็ตตัวนี้ก็จะถูกใช้ในมือถือเรือธงปีหน้านี้นะครับมาดูในเรื่องของความแรงกันก่อนนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมหน่วยประมวลผล Gyro 385 มีจำนวนคอ8คอเท่าเดิมนะครับแต่จะมีความเร็ว 2.8 GHz แล้วก็มาพร้อม GPU Adreno 630ซึ่งทางQualcommบอกว่าประสิทธิภาพการทำงานโดยรวมจะเร็วขึ้นถึง 25% เลยทีเดียวส่วน GPU นะครับจะทำงานได้ดีขึ้นถึง 30% ถ้าเทียบกับ Snapdragon 835 และที่สำคัญนะครับมันยังประหยัดไฟลงถึง 30% ด้วยก็หมายความว่าเราสามารถเปิดแอปพลิเคชันได้เร็วขึ้นเล่นเกมได้เร็วขึ้นนะครับอาการกระตุกน้อยลงและยังประหยัดแบตด้วยส่วนเรื่องการถ่ายภาพนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมหน่วยประมวลผลภาพ Spectra 280 สามารถถ่ายภาพความละเอียด 16 ล้านพิกเซลได้ถึง 60 ภาพต่อวินาทีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มันสามารถถ่ายวิดีโอ Slow Motion 480 เฟรมความละเอียด HD ได้ด้วยซึ่งมือถือในปัจจุบันนะครับที่ใช้ CPU Snapdragon 835 สามารถถ่ายได้แค่ 240 เฟรมความละเอียด HD นะครับและที่สำคัญนะครับมันสามารถเก็บข้อมูลสีในโหมด HDR ได้มากกว่าชิปรุ่นก่อนถึง 64 เท่าเลยทีเดียวก็จะทำให้ภาพของเรานะครับมีรายละเอียดภาพมากขึ้นแล้วก็ยังมีเทคโนโลยีลด noise แบบ Multi Frame ด้วยนะครับทำให้การถ่ายภาพในเวลากลางคืนจะดูคมชัดขึ้นนะครับนอกจากการถ่ายภาพแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังมาพร้อมระบบ Depth Sensingตัวนี้ก็จะช่วยในการวัดความตื้นลึกของวัตถุนะครับและรองรับการสแกนม่านตาด้วยถ้าเรานำทั้ง2ระบบมาใช้ร่วมกันมันก็จะสามารถใช้เป็นระบบสแกนใบหน้า3มิติเหมือนใน iPhone 10 ได้ด้วยและที่สำคัญตัวนี้อาจจะแม่นยำกว่าด้วยเพราะว่าชิปเซ็ต Snapdragon 845 จะใช้จุดอินฟราเรดถึง 50,000 จุดในการวาดแผนที่โครงหน้าของเรานะครับในขณะที่ Face ID ใน iPhone 10 ใช้เพียง 30,000 จุดเองนะครับส่วนการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตตัวนี้ก็มาพร้อมโมเดล X20 รองรับเครือข่ายระดับกิกะบิตเลยทีเดียวจะมีความเร็วสูงสุด 1,000 เมกะบิตเปอร์เซคันด์ผมคิดว่ามันก็เกินความจำเป็นแล้วนะครับในปัจจุบันบ้านเราก็ยังไม่ค่อยรองรับสักเท่าไหร่ตอนนี้ก็มีแค่เครือข่าย AIS Next G นะครับส่วนฟีเจอร์อื่นๆนะครับก็มาพร้อม Quick Charge 4 Plus สามารถชาร์จแบตเตอรี่ 50% ใช้เวลาแค่ 15 นาทีและที่สำคัญรองรับ 4G ทั้ง 2 ซิมการ์ดด้วยแล้วเราจะได้เห็นชิปเซ็ต Snapdragon 845 เมื่อไหร่อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพราะว่าทาง Qualcomm ไม่ได้มีการเปิดเผยข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่นไหนจะได้ใช้ก่อนแต่ก็มีการบอกว่าจะมีการส่งชิปให้กับผู้ผลิตสมาร์ทโฟนในต้นปี 2018 นี้นะครับก็มีความเป็นไปได้ว่า Samsung Galaxy S9 อาจจะได้เป็นรุ่นแรกที่ใช้ชิปเซ็ตตัวนี้อันนี้จะจริงหรือว่าไม่จริงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับมันก็ยังมีอีกหลายฟีเจอร์นะครับที่ยังไม่มีการเปิดเผยผมก็อาจจะพูดไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตให้ทราบทันทีนะครับ